มาอีกแล้วทุกคนคอนเทนต์เช็คลิสต์ตรวจสอบสำรวจตนเองวันนี้เป็นคิวของใครก็ตามที่กำลังจะซื้อที่ดินอย่าลืมเช็คให้ชัวร์9เรื่องที่ต้องรู้ก่อนซื้อที่ดินนะเบนเองเนี่ยก็เป็นคนที่ซื้อที่ดินเอาไว้ในต่างจังหวัดเพื่อจะสร้างบ้านเหมือนกันก็ไปอ่านมาและเห็นว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆก็เลยเอามาแชร์กันนะขอขอบคุณนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยจาก www Thai Real Estate Business School ด้วยจ้าก่อนดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะมาจากทุกคนเรื่องที่1เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตำแหน่งและรูปร่างของที่ดินอย่างแรกเลยที่เราจะต้องดูเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเป็นเรื่องของตำแหน่งและก็รูปร่างของที่ดินก่อนวิธีการตรวจสอบได้แก่การดูขอบเขตที่ดินผ่านเว็บไซต์ของกรมที่ดินหรือว่าจะไปดูตัวลักษณะที่ดินเนี่ยผ่านทาง Google Map ก็ได้หรือจะไปลงพื้นที่เพื่อสำรวจที่ดินจริงด้วยตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันแต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะต้องรู้ตำแหน่งที่ดินและก็รูปร่างที่ดินที่ถูกต้องก่อนนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีผลต่อศักยภาพการพัฒนาอาคารด้วยรูปร่างที่ดินที่มีมุมมากเกินไปหรือว่าแคบเกินไปเนี่ยก็จะมีผลต่อการพัฒนาอาคารทำให้การพัฒนาอาคารทำได้ยากขึ้นด้วยต่อไปทุกคนเรื่องที่2เป็นเรื่องของทางเข้าออกที่ดินนะเขาบอกว่าต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเมื่อเราซื้อที่ดินมาแล้วเนี่ยที่ดินของเรามีทางเข้าออกถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจดูด้วยตาเปล่าอย่างเดียวไม่ได้นะจะต้องไปตรวจสอบขอบเขตผ่านทางเว็บไซต์ของราชการพวกกรมที่ดินหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ไปตรวจสอบให้เรียบร้อยเพราะว่าที่ดินบางที่ดินเนี่ยทุกคนมันดูเหมือนกับว่ามีทางเข้าออกที่รถแล้วก็คนเนี่ยสามารถเข้าออกได้นะแต่ว่าของจริงเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่ดินส่วนนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรมีกฎหมายอะไรรองรับหรือไม่ง่ายๆคืออาจจะเป็นที่ดินของบุคคลอื่นทำให้เราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ใช้ได้และถ้าเกิดว่าที่ดินของเราติดถนนเนี่ยจะต้องตรวจสอบด้วยว่าถนนที่เราอยู่ติดนั้นเนี่ยเป็นถนนสาธารณะหรือเปล่าหรือว่าเป็นถนนที่เขาตัดขึ้นมาเป็นส่วนบุคคลอันนี้เนี่ยก็จะมีผลต่อการพัฒนาที่ดินหรือว่าปลูกสร้างอาคารเช่นเดียวกันต่อไปทุกคนเรื่องที่3ที่จะต้องดูก็คือเรื่องของสีผังเมืองอันนี้เนี่ยคอนโดนิวเคยอัปเดตสีผังเมืองไปแล้วเดี๋ยวเบนจะขึ้นรูปให้ดูนะมันอยู่ใน Facebook ของเราสีผังเมืองมีผลอย่างไรบ้างเขาบอกว่าสีผังเมืองในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีความแตกต่างกันเพื่อควบคุมการขยายตัวของเมืองนะแต่ละพื้นที่เนี่ยจึงมีศักยภาพในการพัฒนาอาคารแตกต่างกันนั่นเองทุกคนข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าการจะซื้อที่ดินใจกลางเมืองเนี่ยหรือจะซื้อที่ดินตามแนวรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมักจะมีศักยภาพตามสีผังเมืองที่สูงกว่าที่ดินเขตนอกเมืองหมายความว่าเขาจะสามารถพัฒนาอาคารได้ขนาดใหญ่กว่าแม้ว่าตัวที่ดินเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันและยังสามารถพัฒนาที่ดินในเชิงพาณิชยกรรมได้มีขอบเขตและก็เงื่อนไขน้อยกว่าด้วยดังนั้นก่อนเราจะซื้อที่ดินเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องตรวจสอบสีผังเมืองให้ดีด้วยดังเช่นกรณีตัวอย่างที่เป็นยกมาให้ทุกคนได้ดูใน2กรณีนี้เลยจาก2กรณีทุกคนจะเห็นได้เลยว่าศักยภาพของการพัฒนาที่ดินเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสีของผังเมืองซะส่วนใหญ่เลยนะฉะนั้นเรื่องสีของผังเมืองเนี่ยสำคัญมากๆคือเรียกได้ว่ามองข้ามไม่ได้เลยหากคิดว่าจะนำที่ดินนี้ไปพัฒนาหรือว่าจะมีการซื้อเพื่อปล่อยให้นักพัฒนามาเช่ามาขายต่ออย่างไรก็อันนี้สำคัญมากต้องดูให้ดีเลยนะเรื่องที่4ทุกคนเป็นเรื่องของการเวรคืนและเขาบอกว่าก่อนซื้อที่ดินเนี่ยควรจะต้องตรวจสอบด้วยว่าจะมีการเวรคืนที่ส่งผลกระทบกับที่ดินของเราหรือไม่อันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีการขยายถนนมีแผนพัฒนาถนนเชื่อมต่อระหว่างเมืองต่างๆหรือมีการสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยที่ขยายออกไปค่อนข้างกว้างมากทีเดียวฉะนั้นเราตรวจสอบด้วยว่าถนนที่เขากำลังจะสร้างในอนาคตเหล่านั้นหรือว่าในรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีผลให้ที่ดินของเราเนี่ยถูกเวรคืนหรือไม่ทางเข้าออกของเราเนี่ยจะเป็นแนวรถไฟฟ้าแนวถนนหรือเปล่าอันนี้ต้องตรวจสอบด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วในอนาคต3 ปี 5 ปีข้างหน้าเกิดต้องเวรคืนขึ้นมาบางทีเนี่ยมันไม่ค่อยเขาเรียกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มค่ากันมันไม่คุ้มค่าก่อสร้างที่เราก่อสร้างไปด้วยนะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ดีดูพวกโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเขามีการออกข่าวมาก็ตรวจสอบทำเลเส้นทางให้ถี่ถ้วนด้วยนะเรื่องต่อไปทุกคนเรื่องที่5คือพื้นที่ห้ามก่อสร้างอันนี้เนี่ยจะมีความคล้ายกับข้อของการตรวจสอบการเวรคืนเลยคือในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะมีประกาศจากกระทรวงมหาดไทยที่จะกำหนดว่าห้ามก่อสร้างดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนการใช้อาคารบางชนิดบางประเภทเช่น
พื้นที่รอบๆสนามบินจะเห็นชัดสุดคือเราจะเห็นว่ามันจะไม่มีตึกสูงเลยเนื่องจากว่าเขาจะมีข้อกำหนดในระยะใกล้ๆอย่างเช่น300เมตรจากบริเวณรันเวย์หรือว่าขอบเขตรอบสนามบินเนี่ยเขาจะไม่ให้ก่อสร้างอาคารที่มีความสูงเกิน12เมตรทุกคนห้องแถวหรือว่าตึกแถวเนี่ยก็อาจจะสร้างสูงกว่า12เมตรไม่ได้เป็นต้นในขณะที่ระยะไกลออกไปเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันไปฉะนั้นเนี่ยก่อนการซื้อที่ดินจึงควรตรวจสอบให้แน่ใจด้วยว่าจะสามารถพัฒนาอาคารได้ตามที่เราวางแผนเอาไว้หรือไม่หรือว่าเรามีแผนจะปล่อยเช่าที่ดินของเราเนี่ยให้ใครก่อสร้างก็ต้องตรวจสอบข้อกำหนดตรงนี้ด้วยต่อไปทุกคนขอขั้นชั่วสักนิดหนึ่ง5ข้อเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการดูที่ดินก่อนที่เราจะทำการซื้อเนอะซึ่งหัวข้อของเราเนี่ยมันคือ9เรื่องที่ต้องเช็คฉะนั้นเนี่ยส่วนต่อไปที่เหลืออีก4ข้อนั้นจะเป็นในขั้นตอนของการตรวจสอบเอกสารต่างๆและเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยทุกคนว่ามีอะไรบ้างเรื่องที่6ทุกคนผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์เป็นสิ่งที่ต้องเช็คก่อนซื้อที่ดินเหมือนกันด้านหลังโฉนดที่ดินเนี่ยเขาก็จะมีชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินอยู่เนาะอันนี้เราต้องตรวจสอบให้ดีด้วยว่าเป็นชื่อใครเขามีการโอนมีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรบ้างก่อนที่จะกลายเป็นชื่อเรานะต่อไปทุกคนเรื่องที่7การจำนองวงเล็บถ้ามีด้านหลังโฉนดเนี่ยจะมีข้อมูลนิติกรรมที่เกี่ยวข้องกับที่ดินนั้นทุกคนหากติดจำนองกับทางธนาคารอยู่เนี่ยก็จะสามารถตรวจสอบได้ซึ่งการติดจำนองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องตรวจสอบเหมือนกันถ้าเกิดว่าตัวที่ดินเนี่ยติดจำนองอยู่ก็มีรายละเอียดหลายข้อเหมือนกันที่เราต้องรับทราบดูนะก็ตรวจสอบให้ดีด้วยต่อไปทุกคนเรื่องที่8การรอนสิทธิ์อันนี้การรอนสิทธิ์ขออนุญาตอ่านทุกคนฟังก็คือได้แก่ภาระจำยอมสัญญาเช่าที่ดินใต้แนวสายไฟฟ้าแรงสูงเป็นต้นซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะส่งผลมากต่อมูลค่าต่อราคาที่ดินเพราะว่าทำให้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นั่นเองสุดท้ายทุกคนเรื่องที่9หากที่ดินของคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหมายความว่ายังไงอาจครอบคลุมสีผังเมือง2สีหมายความว่าที่ดินของคุณเนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นผังเมืองสีหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นผังเมืองสีหนึ่งหรืออยู่ใกล้กับแนวเวรคืนมากๆตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจและว่าที่ดินของเราเนี่ยอยู่ในแนวเขตสีผังเมืองไหนแนวเวรคืนพื้นที่ห้ามก่อสร้างใดคือควรจะส่งเอกสารตรวจสอบกับกรมที่ดินด้วยความมั่นใจคนที่จะตอบคำถามแก้ไขปัญหาความงงงวยเหล่านี้ได้คือกรมที่ดินเท่านั้นทุกคนอย่าไปฟังในหน้านะมันเคยมีกรณีที่เพื่อนเบนเนี่ยที่ดินเป็นแบบนี้เลยมีความแบบสับสนว่าผังเมืองไหนการเวรคืนจะโดนไหมสรุปแล้วฟังในหน้าบอกว่าไม่โดนถูกต้องซื้อได้พอเอาโฉนดเอาแปลนไปถามกรมที่ดินปุ๊บมันเกิดปัญหาขึ้นมาอันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะทุกคนประมาณนี้สำหรับ9เรื่องที่เราจะต้องเช็คก่อนที่จะซื้อที่ดินนะใครที่คิดจะซื้อที่ดินจะเอาไปเก็บไว้เอาเป็นให้นักพัฒนามาปล่อยเช่าหรือว่าจะขายต่ออะไรในอนาคตก็จะต้องเช็ค9เรื่องเหล่านี้ด้วยเช็คให้ดีนะที่ดินเนี่ยมีปัญหากันมาหลายเคสแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะทักแชท Facebook คอนโดนิวมาสอบถามกันได้นะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยคลิปหน้าจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ